เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมว่าเงินเดือนออกปุ๊บอยู่กับเราไม่ทันไรก็หายไปปั๊บเหมือนโดนมือที่มองไม่เห็นกระชากไปจากกระเป๋าตังค์เราเลยใช่ไหมครับบางคนพยายามเก็บเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีหรือเก็บได้นิดหน่อยก็มีเรื่องให้ต้องใช้ตลอดผมเข้าใจเลยครับเพราะหลายครั้งที่ผมเองก็เคยตกอยู่ในวังวนนี้แต่หลังจากที่ผมได้ศึกษาและลองผิดลองถูกมาเยอะผมก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนใช้เงินเก่งเกินไปหรอกครับแต่เรากำลังติดกับดักบางอย่างโดยไม่รู้ตัวต่างหากวันนี้เหมียวเติมใจจะพาเพื่อนๆมาสำรวจกับดักการเงิน5ข้อที่หลายคนมองข้ามไปพร้อมบอกทางออกให้เพื่อนๆได้มีเงินเก็บอย่างยั่งยืนครับใครพร้อมแล้วเตรียมกระดาษปากกามาจดเลยนะครับกับดักที่1ทฤษฎีความสุขชั่วคราวกับการเติมเต็มที่ไม่สิ้นสุดเพื่อนๆเคยไหมครับเวลาทำงานเหนื่อยๆเครียดๆก็อยากจะให้รางวัลตัวเองสักหน่อยซื้อของที่อยากได้กินอาหารอร่อยๆเที่ยวพักผ่อนเพื่อเติมเต็มความสุขให้ตัวเองฟังดูดีใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วนี่แหละครับคือกับดักแรกที่หลายคนติดโดยไม่รู้ตัวผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อพี่ต้นเป็นคนขยันมากทำงานหนักจนได้เลื่อนตำแหน่งไวเงินเดือนขึ้นเยอะเลยแต่สิ่งที่ตามมาคือความสุขชั่วคราวที่พี่ต้นพยายามหาเติมเต็มตลอดเวลาวันนี้เหนื่อยขอซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมพรุ่งนี้เครียดขอไปกินบุฟเฟ่ต์แพงๆสัปดาห์หน้าอยากผ่อนคลายขอจองโรงแรมหรูๆผลคืออะไรล่ะครับเงินเดือนขึ้นเท่าไหร่ก็ใช้หมดเท่านั้นพี่ต้นเล่าให้ผมฟังว่ารู้สึกดีแค่แป๊บเดียวแล้วก็ต้องหาอะไรมาเติมเต็มใหม่เรื่อยๆเหมือนวิ่งไล่จับเงานักจิตวิทยาการเงินหลายท่านพูดถึง hedonic adaptation หรือการปรับตัวเชิงสุขภาวะครับมันคือปรากฏการณ์ที่มนุษย์เราจะปรับตัวให้ชินชากับความสุขที่ได้รับทำให้ความสุขจากการใช้จ่ายลดลงเรื่อยๆเราก็เลยต้องใช้เงินมากขึ้นเพื่อสร้างความสุขในระดับเดิมวนลูปไม่รู้จบลองเปลี่ยนจากการให้รางวัลตัวเองด้วยวัตถุเป็นประสบการณ์ที่สร้างการเติบโตหรือการลงทุนในตัวเองแทนครับเช่นลงคอร์สเรียนทักษะใหม่ๆที่สนใจซื้อหนังสือดีๆมาอ่านไปเที่ยวพักผ่อนในที่ที่ไม่เคยไปแล้วได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆสิ่งเหล่านี้จะให้ความสุขที่ยั่งยืนกว่าและบางครั้งยังสามารถสร้างรายได้หรือโอกาสใหม่ๆให้เราได้อีกด้วยนะครับกับดักที่2 Fear of Missing Out หรือซินโดรมทางการเงินเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำว่า FOMO หรืออาการกลัวตกเทรนด์กลัวพลาดอะไรดีๆไปใช่ไหมครับปกติเราจะนึกถึงเรื่องโซเชียลมีเดียแต่รู้ไหมครับว่า FOMO สามารถเป็นกับดักทางการเงินที่ร้ายกาจได้ด้วยเช่นกันผมรู้จักน้องคนหนึ่งชื่อน้องแพรวเป็นสาวออฟฟิศที่รายได้กลางๆแต่มักจะซื้อของตามเพื่อนอยู่เสมอเพื่อนซื้อ iPhone รุ่นใหม่น้องแพรวก็ต้องมีเพื่อนไปคอนเสิร์ตศิลปินดังน้องแพรวก็ต้องไปเพื่อนชวนลงทุนคริปโตน้องแพรวก็ใส่เงินไปทั้งที่อย่างไม่เข้าใจพอถูกถามว่าทำไมถึงต้องตามตลอดน้องแพรวตอบว่าก็กลัวเพื่อนจะคุยกันไม่รู้เรื่องกลัวว่าจะตกข่าวกลัวว่าจะพลาดโอกาสรวยเหมือนเพื่อนสุดท้ายน้องแพรวไม่ได้มีเงินเก็บเลยแถมยังมีหนี้บัตรเครดิตอีกเพียบเพราะมัวแต่ไล่ตามสิ่งที่คนอื่นมีนี่คือสิ่งที่เรียกว่า bandwagon effect ครับหรือปรากฏการณ์ที่คนเรามักจะทำตามกระแสหรือซื้อตามคนหมู่มากเพราะเชื่อว่าสิ่งนั้นดีหรือถูกต้องโดยไม่ได้คิดวิเคราะห์ด้วยตัวเองยิ่งยุคนี้โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลมากคนเราเห็นเพื่อนอวดของใหม่ๆหรือไลฟ์สไตล์หรูหราก็จะเกิดความรู้สึกอยากได้อยากมีตามขึ้นมาทันทีดิจิทัลดีท็อกซ์ทางการเงินครับลองลดการเสพสื่อโซเชียลที่กระตุ้นให้เกิดการเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่นหันมาโฟกัสที่เส้นทางของตัวเองแทนกำหนดเป้าหมายทางการเงินของตัวเองให้ชัดเจนไม่ต้องไปสนว่าคนอื่นมีอะไรหรือทำอะไรเพราะชีวิตและความจำเป็นทางการเงินของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับกับดักที่3โรคสมองล้าทางการเงินหรือ Financial Fatigue Syndrome เคยไหมครับพอจะเริ่มวางแผนการเงินก็รู้สึกปวดหัวตาลายข้อมูลเยอะแยะไปหมดไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดีหรือบางทีวางแผนไปได้สักพักก็รู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจท
ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณอาจจะกำลังติดโรคสมองล้าทางการเงินอยู่ครับผมเคยเจอพี่คนหนึ่งพี่สมศักดิ์แกเป็นนักบัญชีนะแต่แปลกมากเรื่องการเงินส่วนตัวแกกลับยุ่งเหยิงมากแกบอกว่าทำงานบัญชีจนเบลอไปหมดแล้วพอจะมาจัดสรรเงินตัวเองก็นึกไม่ออกสมองมันล้าไปหมดแล้วยิ่งข้อมูลเยอะยิ่งสับสนสุดท้ายก็ปล่อยไปผลคือพี่สมศักดิ์ไม่เคยมีเงินเก็บเป็นชิ้นเป็นอันเลยทั้งที่รายได้ก็ดีมีงานวิจัยทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมระบุว่า decision fatigue หรือภาวะสมองล้าจากการตัดสินใจสามารถส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจทางการเงินได้ครับเมื่อเราต้องตัดสินใจเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอดวันพลังสมองจะค่อยๆลดลงพอถึงเรื่องใหญ่ๆอย่างการวางแผนการเงินสมองก็จะเหนื่อยล้าจนไม่อยากคิดทำให้เรามักจะผลัดวันประกันพรุ่งหรือเลือกทางที่ง่ายที่สุดแม้จะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดก็ตาม Simplify and Automate ครับทำให้เรื่องการเงินเป็นเรื่องง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เช่นเริ่มจาก Zero Based Budgeting แบบง่ายๆไม่ต้องลงรายละเอียดทุกบาททุกสตางค์แต่กำหนดงบประมาณสำหรับแต่ละหมวดหมู่หลักๆให้ชัดเจนเช่นค่าอาหารค่าเดินทางค่าบันเทิงตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติทันทีที่เงินเดือนเข้าให้ระบบโอนเงินส่วนหนึ่งไปบัญชีเงินเก็บหรือบัญชีลงทุนทันทีทำให้เราไม่มีโอกาสได้ใช้เงินส่วนนั้นใช้เครื่องมือช่วยแอปพลิเคชันวางแผนการเงินหรือเว็บไซต์ที่ช่วยคำนวณต่างๆจะช่วยลดภาระสมองเราได้เยอะเลยครับกับดักที่ 5กับดักความคาดหวังจากโลกโซเชียลเพื่อนๆเคยรู้สึกกดดันไหมครับว่าต้องมีของแบบนั้นต้องไปเที่ยวที่แบบนี้ต้องใช้ชีวิตแบบที่คนอื่นอวดกันในโซเชียลมีเดียนั่นแหละครับคือกับดักความคาดหวังจากโลกโซเชียลที่มันแฝงตัวมาแบบเนียนๆทำให้เราต้องใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นผมเคยรู้จักพี่สาวคนหนึ่งพี่แหม่มแกเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาแต่ไลฟ์สไตล์ในโซเชียลมีเดียของแกดูหรูหรามากครับไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆกินข้าวแพงๆซื้อของแบรนด์เนมผมก็สงสัยว่าเงินเดือนเท่านี้ทำไมใช้ชีวิตได้ขนาดนี้จนมารู้ทีหลังว่าพี่แหม่มเป็นหนี้บัตรเครดิตท่วมหัวเลยครับเหตุผลเดียวคืออยากให้คนอื่นเห็นว่าเรามีชีวิตที่ดีอยากให้เพื่อนๆชื่นชมปรากฏการณ์นี้สะท้อนถึงแนวคิดที่เรียกว่า keeping up with the Joneses ครับแต่ในยุคดิจิทัลมันรุนแรงขึ้นมากเพราะเราไม่ได้เปรียบเทียบกันแค่เพื่อนบ้านข้างๆแล้วแต่เราเปรียบเทียบกับคนเป็นล้านบนโลกออนไลน์ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มีแต่ภาพที่สวยงามภาพที่ถูกจัดฉากภาพที่ไม่ได้สะท้อนความจริงทั้งหมดการถูกกระตุ้นด้วยภาพเหล่านี้ตลอดเวลาทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าถ้าฉันไม่มีแบบนั้นฉันจะดูด้อยกว่าคนอื่น de-influencing ตัวเองครับตั้งคำถามกับตัวเองก่อนซื้อฉันซื้อสิ่งนี้เพราะต้องการมันจริงๆหรือเพราะอยากให้คนอื่นเห็นถ้าฉันไม่ได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียฉันยังอยากได้มันอยู่ไหมจำกัดเวลาการใช้โซเชียลมีเดียยิ่งเสพน้อยลงเรายิ่งมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นและห่างไกลจากแรงกดดันเหล่านี้สร้างกลุ่มเพื่อนที่สนับสนุนการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงการมีสังคมที่เข้าใจและไม่ยึดติดกับวัตถุจะช่วยให้เราไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของกับดักนี้ครับกับดักที่ 5การเงินแบบซอมบี้กับดักนี้ร้ายกาจมากครับมันคือการที่เราใช้ชีวิตทางการเงินแบบไม่รับรู้ไม่สนใจไม่ตรวจสอบเหมือนกับซอมบี้ที่เดินไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดหมายปลายทางและไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปทางไหนสารภาพเลยนะครับสมัยก่อนผมก็เคยเป็นแบบนี้แหละครับเงินเดือนเข้าก็ใช้ไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนหมดไปกับอะไรบ้างไม่เคยดูสเตทเมนต์บัตรเครดิตไม่เคยเช็คยอดเงินในบัญชีถามว่ามีเงินเก็บเท่าไหร่ก็ตอบไม่ได้ถามว่าใช้จ่ายอะไรไปบ้างก็ไม่รู้สภาพเหมือนซอมบี้เดินไปวันๆที่น่ากลัวคือถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเรามีทุนสำรองแค่ไหนนี่คือสิ่งที่นักวางแผนการเงินเรียกว่า financial blind spot หรือจุดบอดทางการเงินครับเมื่อเราไม่รู้ว่าเงินเราไปไหนบ้างก็เหมือนขับรถโดยปิดตาข้างหนึ่งเราไม่มีทางเห็นภาพรวมและแก้ปัญหาได้อย่างท่วงทียิ่งปล่อยไว้นานเท่าไหร่สถานการณ์ทางการเงินก็ยิ่งแย่ลงโดยที่เราไม่รู้ตัว Financial Check-up รายเดือนครับใช้เวลา15นาทีทุกสิ้นเดือนนั่งลงตรวจสอบบัญชีธนาคาร
บัตรเครดิต และบัญชีลงทุนทั้งหมด เพื่อดูว่าเงินเข้าออกเท่าไหร่ และไปไหนบ้างทำบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างง่าย ไม่ต้องละเอียดเวอร์แค่หมวดหมู่หลักๆก็พอ เช่น รายได้ ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าเดินทาง ค่ากินเงินเก็บ ตั้งเป้าหมายเงินเก็บที่ชัดเจน การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้เรามีทิศทางในการใช้เงิน และเป็นแรงจูงใจให้เราอยากตรวจสอบการเงินตัวเองมากขึ้น เพื่อนๆครับ วันนี้เราได้สำรวจกับดักการเงินทั้ง 5 ข้อไปแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นหลายครับว่าทำไมเงินเก็บถึงหายากกว่าที่คิด แต่จำไว้นะครับว่าการรู้เท่าทันกับดักเหล่านี้คือก้าวแรกสู่การมีอิสรภาพทางการเงิน การสร้างวินัยทางการเงินอาจจะฟังดูยากในตอนแรก แต่เชื่อเถอะครับว่า ถ้าเราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ และทำอย่างสม่ำเสมอ เราจะค่อยๆ เห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างที่ต้องการ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไปคำคมที่สร้างแรงบันดาลใจ เงินเก็บไม่ได้มาจากการมีรายได้มาก แต่มาจากการจัดการรายจ่ายให้ดี ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ไว้เลยนะครับ และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ตื่นรู้เรื่องกับดักการเงินไปด้วยกัน ยิ่งแชร์มากยิ่งมีคนได้ประโยชน์มากนะครับสำหรับวันนี้เหมียวเติมใจต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ